ดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Den Finger นะครับเหมือนเดิมนะฮะเจอกันอีกทีก็จะมีเทคนิคดีๆนะครับเกี่ยวกับการเล่นกีตาร์โปร่งมานำเสนอกันอีกแล้วนะฮะวันนี้กลับมาอีกครั้งนึงนะฮะสำหรับการเล่นเขาเรียกว่านำสเกลเพนทาโทนิกเนี่ยมาเล่นให้ได้สำเนียงของหมอลำนะครับผมหลังจากที่เคยทำไป1คลิปแล้วดูเหมือนว่าจะมีคนสนใจค่อนข้างเยอะวันนี้ก็จะมานำเสนออีก1รูปแบบในการนำเอาสเกลเพนทาโทนิกเนี่ยมาเล่นให้ได้สำเนียงหมอลำง่ายๆนะครับผมอย่างที่เล่นไปตอนแรกเลยนะครับวันนี้เหมือนเดิมเอา E minor นะครับมาเล่น E minor pentatonic เฉพาะแค่3สายล่างพอโดยเราจะใช้2เทคนิคก็คือ hammer on กับ pull off มาเล่น2เทคนิคนี้เท่านั้นนำมาเล่นเกี่ยวๆไปเกี่ยวๆมาก็เป็นหมอลำแล้วจับแค่คอร์ดเดียวเลย E minor เท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันเดี๋ยวขอขยับกล้องแป๊บนึงแล้วกันนะฮะเพื่อให้เห็นได้ชัดเจนนะครับมาโอเคเรามาต่อกันเลยนะฮะอย่างที่บอกนะครับวันนี้ E minor pentatonic เราจะเล่นในรูปแบบของE minor คอร์ดนอกนะครับคอร์ดที่จับง่ายที่สุดแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกว่าเราจะใช้โน้ตตัวไหนกันบ้างนะครับเมโลดี้มีง่ายๆอยู่แค่3ตัวที่ต้องจำเท่านั้นเองในสายที่1 2 3นะครับ3สายล่างนะฮะโดยอย่างที่บอกเราจะใช้นิ้วก้อยเป็นตัวเดินเมโลดี้แค่นิ้วเดียวเท่านั้นนะตอนนี้นะครับเป็นการฝึกนิ้วก้อยด้วยนะครับมาว่ากันที่สายที่1นะครับอยู่ในช่องที่3ก็คือโน้ตตัวนี้นะฮะต่อไปสายที่2ช่องที่3เช่นกันนะครับต่อไปสายที่3ช่องที่2มันก็จะมีอยู่แค่3โน้ตนี้ที่นิ้วก้อยต้องเล่นนะฮะโอเคนะฮะแล้วไอ้3โน้ตเนี้ยมันจะเล่นควบคู่กับสายเปล่าทั้ง3เส้นด้วยนะฮะทั้งสาย1 2 3เลยนะฮะถ้ารวมกับสายป่าแล้วมันก็จะมีทั้งหมด6ตัวนะฮะเดี๋ยวผมจะลองไล่อีกทีนึงอีกรอบนึงนะฮะให้เราคุ้นเสียงก่อนนะฮะหกตัวนิ้วก้อยหมดเลยนะครับผมคราวนี้มาถึงเรื่องของแบบฝึกหัดกันนะฮะแบบฝึกหัดแรกผมจะเริ่มในการแฮมเมอร์ออนของสายที่3ก่อนเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูก่อนนะฮะมันจะเป็นแบบนี้วนๆซ้ำๆกันนะฮะ3 4ประมาณนี้ลืมบอกไปว่าในที่นี้ผมจะเล่นแบบไม่ใช้ปิกมันจะมีเบสเดี๋ยวผมจะบอกแพทเทิร์นเบสง่ายๆไปแล้วก็มีการนิ้วสายเข้าไปด้วยนะครับตัวแรกนะครับจะดีดในสายที่6สายเปล่าก็คือเบสของ E อยู่แล้วนะครับพร้อมกับสายที่2สายเปล่า1ครั้งอย่างที่บอกจะมีการแฮมเมอร์ออนในสายที่3จากสายเปล่าแฮมเมอร์ออนมาที่นิ้วก้อยกดลงไปในช่องที่2นะครับแบบนี้นะครับแบบนี้แล้วก็ตามด้วยสายเปล่าสายที่2อีกทีนึงมันก็จะเป็นสายเปล่าสายที่2 1ครั้งตามด้วยแฮมเมอร์ออนแล้วก็สายเปล่าสายที่2อีก1ครั้งโอเคเรารู้เมโลดี้ทั้งหมดแล้วพอเราเล่นต่อเนื่องกันมันก็จะเป็นแบบนี้เดี๋ยวผมจะตัดเรื่องของเบสออกไปก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะงงนะฮะเอาเมโลดี้อย่างเดียวก่อนเป็นแบบนี้นะฮะสายเปล่าสายที่2ก่อนตามด้วยแฮมเมอร์ออนแล้วก็สายเปล่าสายที่2นะครับวนไปเรื่อยๆนะฮะต่อไปเดี๋ยวผมจะสอนใส่เบสเข้าไปในแบบฝึกหัดนี้นะฮะเบสอยู่นะตัวแรกนะครับพร้อมกับสายเปล่าสายที่2 1ครั้งก่อนต่อไปแฮมเมอร์ออนใช่ไหมฮะดีดอีก1ทีแล้วก็ดีดเบสพร้อมกับสายเปล่าสายที่2อีก1ทีมันจะเป็นเบสมันจะเป็นอย่างนี้นะตึมตึมตึมอันนี้คือเบสง่ายๆก่อนนะครับตึมตึมตึมเบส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 นะครับเดี๋ยวช้าๆนะครับเดี๋ยวจะไม่ทันเมโลดี้ทุกคนต้องฝึกให้คล่องก่อนนะครับพอใส่เบสเข้าไปจะเป็นแบบนี้เบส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 ลองดูนะนี่นะฮะเบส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 ต่อไปแล้วมันจะมีอีกอันนึงที่ทำให้จังหวะมันสมบูรณ์ก็คือการมิวสายนะครับก็จะเป็นแบบนี้เบส
ท่านี้เองก็เป็นการเอา E minor pentatonic มาใส่เขาเรียกว่าเทคนิค hammer on นะครับก็จะได้กลิ่นของหมอลำประมาณนี้อ่ะอีกสักหน่อยคราวนี้เล่นลักษณะเดียวกันแต่มาเริ่มที่สายเปล่าสายที่1กับสายเปล่าสายที่6แล้วก็ hammer on ในสายที่2บ้างนะครับสายเปล่าสายที่2แล้วก็ hammer on ใช้นิ้วก้อยนะครับ hammer on มาช่องที่3นะครับจะเป็นแบบนี้นะครับเล่นลักษณะเดียวกันเลยสายเปล่าสายที่1ก่อนพร้อมกับเบสนะครับ3 4นิ้วเห็นไหมฮะนิ้วเบสเบสประมาณนี้เห็นไหมฮะมันก็มีลักษณะเหมือนกันเลยแค่เปลี่ยนกันแค่ช่องที่นิ้วก้อยกดนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับโอเคพอเราได้ทั้ง2ชุดนี้เราก็นำมาประยุกต์เล่นสลับกันหรือว่าเล่นต่อเนื่องกันดูนะครับก็แล้วแต่ว่าจะเอาคอร์ดละกี่ห้องนะฮะเดี๋ยวลองสักคอร์ดละ2ห้องดูนะครับลองดูนะฮะโอเควันนี้ทิ้งท้ายกันไว้แค่นี้แล้วกันนะครับเอาไปลองฝึกประมาณนี้กันดูก่อนนะฮะอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการใช้เทคนิค Hammer On มาเล่นง่ายๆนะครับต่อไปก็ยังมีเรื่องของ Pull Off ยังมีอีกหลายอย่างเดี๋ยวค่อยๆทยอยสอนกันไปเอาไปฝึกกันทีละนิดก่อนแล้วกันนะครับวันนี้ก็เรื่องของการใช้E minor pentatonic มาเล่นให้ใกล้เคียงสำเนียงหมอลำแล้วกันนะฮะต้องบอกว่ามันไม่ใช่ลายพินหรือว่าอะไรนะฮะแค่เราเอาสเกล E minor pentatonic มาประยุกต์นะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับยังไงอย่าลืม Subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ